แล้วก็มาถึงเรื่องที่3จาก8ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงกันแล้วล่ะค่ะนาราคิริงคชาวรังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกะมะสนีวะสุทารุนันตังเมตตัมภูเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีได้เอาชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคิรีที่เมายิ่งนักและแสนจะดุร้ายประดุจไฟป่าและจักราวุธและสายฟ้าด้วยวิธีลดลงด้วยน้ำคือความมีพระทัยเมตตาขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิดขอย้อนกลับเท้าความตั้งแต่ต้นเหตุแห่งการปล่อยช้างนาราคิรีหมายทำอันตรายพระพุทธองค์ก่อนนะคะ ครั้งนั้นพระเทวทัตผู้เป็นเชษฐาของพระนางยโสธราพิมพาได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาเช่นกันแต่ไม่ได้บรรลุอรหันต์เช่นภิกษุอื่นที่บวชในคราวเดียวกันได้เพียงฤทธิปุถุชนสามารถเหาะเหินเนินอากาศทั่วไปได้จิตใจยังหมกมุ่นอยู่กับกิเลสพระเทวทัตเมื่อเห็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมีลาภสักการะเป็นอันมากก็เกิดอิจฉาอยากได้เช่นนั้นบ้างจึงคิดหาลาภสักการะให้ตนเองโดยเข้าทางเจ้าชายอาชาติศัตรูซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งแต่เจ้าชายอาชาติศัตรูยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มอาจจะชักจูงให้มาสนับสนุนตนเองได้ง่ายกว่าพระเทวทัตเลยเหาะเข้าไปในพระราชวังของเจ้าชายอาชาติศัตรูและแสดงฤทธิ์ให้เจ้าชายได้เห็นเจ้าชายอาชาติศัตรูเห็นฤทธิ์ของพระเทวทัตก็เกิดเลื่อมใสเป็นอันมากถึงกับทรงสั่งสร้างวิหารที่ขยาสีประเทศถวายพระเทวทัตและภิกษุผู้หลงผิดติดตามพระเทวทัตวันหนึ่งพระเทวทัตก็คิดกำเริบขึ้นไปอีกขั้นอยากเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ซะเองหลังจากพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจบพระเทวทัตเลยเข้าไปทูลขอเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตพระเทวทัตเองก็รู้สึกเสียหน้าจึงผูกใจเจ็บพระพุทธองค์หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้พระสารีบุตรประกาศนิยสกรรมว่าความประพฤติของพระเทวทัตเปลี่ยนไปแล้วทั้งกายใจการกระทำใดๆของพระเทวทัตเป็นเพียงการกระทำของบุคคลเดียวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อื่นๆมิได้เป็นเช่นพระเทวทัตหลังจากนั้นพระเทวทัตก็เข้าไปหาเจ้าชายอาชาติศัตรูด้วยแผนการอันชั่วช้าโดยกล่าวยุยงให้เจ้าชายอาชาติศัตรูทำการปรงพระชนพระราชบิดาเพื่อให้ได้ขึ้นของราชสมบัติและพระเทวทัตเองก็จะปรงพระชนพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นศาสดาปกครองสงฆ์เสียเองเจ้าชายอาชาติศัตรูก็หลงเชื่อยินยอมทำตามจึงได้ซ่อนกฤตไว้แล้วจะเข้าไปปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารแต่องครักษ์ของพระเจ้าพิมพิสารเห็นพิรุธจึงให้ทหารจับตัวเจ้าชายอาชาติศัตรูไว้เมื่อพระเจ้าพิมพิสารรู้ว่าพระโอรสต้องการราชสมบัติจึงคิดลอบปรงพระชนก็พระราชทานให้แต่โดยดีแต่พอเจ้าชายอาชาติศัตรูได้ครองราชสมบัติขึ้นเป็นพระเจ้าอาชาติศัตรูแล้วพระเทวทัตกลับยุยงต่อว่าพระเจ้าพิมพิสารอาจเปลี่ยนพระทัยภายหลังก็ได้จึงควรปรงพระชนเสียพระเจ้าอาชาติศัตรูจึงสั่งให้ทหารจับพระเจ้าพิมพิสารไปขังไว้และให้อดพระกายอาหารห้ามใครเข้าเยี่ยมยกเว้นพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชมารดาของพระองค์นั่นเองแต่พระราชมารดาก็แอบเอาอาหารไปถวายพระเจ้าพิมพิสารด้วยวิธีต่างๆจนสุดท้ายพระเจ้าอาชาติศัตรูก็สั่งไม่ให้พระราชมารดาเข้าไปเยี่ยมพระเจ้าพิมพิสารอีกเมื่อไม่ได้น้ำและอาหารพระเจ้าพิมพิสารก็เดินจงกรมอยู่ได้ด้วยปิติเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงทราบก็สั่งนายช่างกันระบบเข้าไปกรีดฝ่าเท้าพระราชบิดาในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็สิ้นพระชนซึ่งเรื่องราวของพระเจ้าอาชาติศัตรูและพระเจ้าพิมพิสารไว้เทพจะขอเล่าแบบเต็มเรื่องแยกไปอีกทีนะคะฝ่ายพระเทวทัตก็ขอนายขมังธนูจากพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ไปลอบปรงพระชนพระพุทธเจ้าถึง16คนแต่นายขมังธนูเหล่านั้นเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เกิดเลื่อมใสยึดพระองค์เป็นสรณะเมื่อแผนการนี้ไม่สำเร็จพระเทวทัตเลยลงมือด้วยตนเองโดยขึ้นไปแอบซุ่มอยู่บนเขาคิชกูฏแล้วกลิ้งหินลงมาหมายจะให้ทับพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่สำเร็จหินกลิ้งไปทางอื่นแล้วแตกออกมีเพียงสะเก็ดหินกระเด็นไปกระทบข้อพระบาทพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิตเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบว่าพระเทวทัตเป็นผู้กระทำจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพระเทวทัตได้ทำอนันตริยกรรมเสียแล้ว
ครั้งที่3พระเทวทัตคิดว่าจะใช้ช้างนาราคีรีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นช้างที่ดุร้ายมากให้ทำอันตรายพระพุทธองค์พระเทวทัตจึงเข้าไปในกรุงราชคฤห์ติดสิทธิ์บนให้ควานมอมเหล้าช้างนาราคีรีด้วยเหล้าอย่างแรงถึง16หม้อแล้วใช้หอกทิ่มไปบริเวณลำตัวของช้างให้ได้รับความเจ็บปวดเพื่อที่จะได้คลั่งมากขึ้นแล้วพระเทวทัตก็บอกควานช้างว่าพรุ่งนี้ให้นำช้างนาราคีรีไปรอในเวลาที่พระพุทธเจ้าจะบิณฑบาตวันรุ่งขึ้นควานก็นำช้างนาราคีรีไปคอยท่าอยู่ซึ่งช้างนาราคีรีก็กำลังคลั่งสุดๆเลยล่ะค่ะพอถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุเข้ามาบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ควานก็ปล่อยช้างนาราคีรีออกมาในเส้นทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาทันทีช้างนาราคีรีก็วิ่งชูงวงหูกลางทำลายบ้านเรือนผู้คนมาตลอดทางแล้วตรงดิ่งไปยังพระพุทธเจ้าที่เสด็จมาแต่ไกลภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจรีบกราบทูลว่าช้างนาราคีรีที่ดุร้ายฆ่ามนุษย์อย่างง่ายดายกำลังวิ่งตรงมาแล้วขอให้พระบรมศาสดาโปรดเสด็จกลับเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็รับสั่งอย่างสงบเยือกเย็นว่ามาเถิดภิกษุทั้งหลายเธออย่ากลัวเลยพระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามฆ่าของผู้อื่นแต่เหล่าภิกษุก็ยังกังวลเกรงว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเป็นอันตรายจนพระบรมศาสดารับสั่งคำเดิมถึง3 ครั้งจนช้างนาราคีรีวิ่งเข้ามาใกล้ชาวบ้านต่างหนีกระเจิดกระเจิงส่งเสียงตะโกนกันลั่นขณะนั้นมีหญิงแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเห็นช้างนาราคีรีวิ่งมาก็ตกใจกลัววางลูกไว้แล้ววิ่งหนีไปทารกน้อยก็ร้องไห้เสียงดังพระพุทธเจ้าทรงยืนทอดพระเนตรอยู่จึงตรัสเรียกช้างนาราคีรีด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะเจ้าช้างนาราคีรีเขามอมเมาเหล้าให้เจ้าดื่มถึง16หม้อด้วยประสงค์จะให้จับเราจงอย่าเที่ยวอาละวาดโดยใช่เหตุเลยจงมานี่เถิดช้างนาราคีรีได้ฟังก็ตรงรีเข้ามาหาพระพุทธเจ้าฝ่ายภิกษุสาวกผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายต่างก็อาสาที่จะปราบช้างนาราคีรีแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการปราบช้างนาราคีรีเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวขณะนั้นเองพระอานนท์พุทธอุปถากผู้จงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าเป็นที่สุดก็ได้ก้าวออกไปยืนหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดาคิดว่าจะยอมสละชีวิตของตนแทนพระองค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามพระอานนท์ให้หลีกไปถึง3 ครั้งแต่พระอานนท์ก็ไม่ยอมถอยพระพุทธองค์ก็ทรงสงบนิ่งแผ่เมตตาไปถึงช้างนาราคีรีโดยฤทธานุภาพแห่งพระเมตตาจิตที่ขุ่นมัวเคืองแค้นของช้างนาราคีรีก็เริ่มสงบลงยืนหยุดนิ่งหายมึนเมาน้อมตัวเข้าไปหาพระพุทธเจ้าอย่างช้าๆพระพุทธเจ้าเมื่อทรงเห็นช้างนาราคีรีสงบลงจึงยกพระหัตถ์ลูบช้างนั้นด้วยพระเมตตาพร้อมตรัสว่าดูก่อนนาราคีรีเจ้าจงอย่าเข้าหาเราด้วยจิตมุ่งร้ายพอคิดชั่วเลยผู้ใดทำร้ายตถาคตเมื่อพ้นจากชาตินี้ไปแล้วจะไม่สามารถไปสุขติได้เลยจงกระทำหนทางเพื่อไปสู่สุขติเถิดเมื่อช้างนาราคีรีนิ่งฟังพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่าดูก่อนนาราคีรีแม้เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่เมื่อได้พบตถาคตในครั้งนี้นับเป็นกุศลยิ่งนักตั้งแต่บัดนี้ไปจงอย่าดุร้ายไล่ทิ่มแทงมนุษย์อีกเลยจงมีเมตตายังใจให้โสมนัสเมื่อสิ้นชีพแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์อย่างเที่ยงแท้ด้วยเมตตานุภาพของพระพุทธเจ้าช้างนาราคีรีก็มีจิตโสมนัสส่งเสียงร้องขึ้นรับคำเอางวงลูบพระบาทและก้าวถอยออกมาหันกลับมุ่งสู่โรงช้างที่ตนอาศัยอยู่เทพเทวดาทั้งหลายได้เห็นพุทธบารมีก็โปรยดอกไม้และของหอมบูชาพระพุทธเจ้าเงินทองผุดอุบัติขึ้นมากลางเมืองช้างนาราคีรีจึงมีอีกชื่อว่าช้างธนปาละในคัมภีร์พุทธวงศ์กล่าวว่าในอนาคตการช้างนาราคีรีจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งพระนามว่าพระติสสะพุทธเจ้าเป็นลำดับที่9ถัดจากพระศรีอริยเมตไตรฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูเมื่อเหล่าขุนนางอำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเตือนสติให้รู้พระองค์พระเจ้าอาชาติศัตรูก็หันกลับมานับถือพระพุทธเจ้าลาภสักการะที่พระเทวทัตเคยได้ก็ลดน้อยลงมากพระเทวทัตก็ยังไม่ยอมแพ้จึงสมคบคิดกับพรรคโกกาลิกะทำสังฆเพศชักชวนภิกษุบวชใหม่500 รูปแยกไปตั้งเป็นคณะสงฆ์ปกครองกันเองแม้พระพุทธเจ้าจะทรงกล่าวโทษว่าเป็นอนันตริยกรรม
ก็ไม่เชื่อฟังจนวันหนึ่งพระพุทธเจ้าจึงทรงให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไปหาภิกษุผู้หลงผิดทั้ง500รูปนั้นพระอัครสาวกทั้งสองเทศนาสั่งสอนจงภิกษุเหล่านั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพากันเหาะกลับไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าในเวลาเดียวกันพระเทวทัตที่นอนหลับอยู่เมื่อตื่นขึ้นพบว่าภิกษุสาวกของตนเองหายไปหมดก็เกิดทะเลาะกับพระโกกาลิกะพระโกกาลิกะก็บันดาลโทสะที่พระเทวทัตปล่อยให้พระอัครสาวกพาเหล่าภิกษุกลับไปจนหมดจึงใช้เข่ากระทุ้งหน้าอกพระเทวทัตจนกระอักเลือดนอนบาดเจ็บเป็นไข้นานอยู่ถึง9 เดือนในที่สุดก็เกิดระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์ขึ้นมาได้ที่พระองค์มีพระเมตตาไม่เคยมีจิตคิดร้ายต่อตนเองเลยจึงให้บริวารที่เหลืออยู่ไม่กี่คนถามแพร่ของตนเพื่อไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขอขมาพระอานนท์ทราบว่าพระเทวทัตกำลังเดินทางมาเข้าเฝ้าก็กราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสว่าเทวทัตไม่มีโอกาสได้เห็นตถาคตอีกแล้วเมื่อเหล่าบริวารที่หามแคร่พระเทวทัตมาถึงริมสระโบกขรณีหน้าวัดพระเชตวันมหาวิหารก็เกิดรู้สึกร้อนขึ้นมาอยากอาบน้ำจึงพากันวางแคร่ลงแล้วลงไปอาบน้ำในสระโบกขรณีพระเทวทัตก็คิดว่าเราควรชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เช่นกันจึงก้าวเท้าลงจากแคร่เมื่อเหยียบแผ่นดินพระเทวทัตก็ถูกธรณีสูบลงไปรับกรรมอยู่ในอเวจีมหานรกเบื้องล่างค่ะและนี่ก็คือชัยชนะบทที่3จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนั่นเองค่ะตอนต่อไปเราจะไปชมเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนือองคุลีมานมหาโจรฆ่าคนนับพันกันค่ะ